วัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องของการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมซึ่งร้านกาแฟที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ก็จะเป็นร้านกาแฟทรงสไตล์จั่วบวกโมเดิร์นที่ผมได้ทำการออกแบบซื้ออุปกรณ์และก็ควบคุมการก่อสร้างด้วยตัวเองนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมที่มีลักษณะทรงสไตล์จั่วบวกโมเดิร์นลักษณะแบบที่ผมทำอยู่ณตอนนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องของผมอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยในคลิปที่ผ่านมาครับผมก็ได้นำเสนอในเรื่องราวของการทำระเบียงบันไดทางขึ้นมานั่งและก็บังอายของร้านกาแฟของผมไปแล้วครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนอันนี้ได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับเราก็ได้เดินทางมาถึงตอนที่8แล้วครับก็จะเป็นในเรื่องราวของการติดตั้งกระจกภายในตัวร้านครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปรับชมพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจต่อเนื่องใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟของผมนะครับซึ่งก็เดินทางมาถึงในขั้นตอนของการติดกระจกบริเวณด้านในตัวร้านแล้วนะครับซึ่งก็เป็นช่วงของการเริ่มติดก็จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งผมก็ได้มีการจ้างช่างที่มีความเชี่ยวชาญมาทำในส่วนของตัวร้านในกระจกที่เป็นกระจกตรงนี้ครับที่ผมมีการแจ้งก่อนอันนี้ก็คือว่าในส่วนของตัวร้านก็จะมี2ส่วนหลักก็คือส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้ครับก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่6 เมตรคูณ4 เมตรตรงนี้ครับแล้วก็ตัวในห้องกระจกตรงนี้ครับก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่4 เมตรคูณ5 เมตรนะครับซึ่งก็ได้มีการติดโครงข้าวของกระจกไปแล้วนะครับโดยในส่วนของตัวสเปคที่ผมใช้ก็คือว่าไอตัวโครงของอลูมิเนียมเนี่ยผมใช้สีดำนะครับแล้วก็มีขนาดความหนาอยู่ที่1.0 มิลลิเมตรนะครับก็จะเป็นโครงข้าวทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกตรงนี้ครับก็จะเป็นกระจกที่มีขนาดความหนาอยู่ที่5 มิลลิเมตรแล้วก็6 มิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายในส่วนของตัวข้างหน้าก่อนนะครับตัวข้างหน้าตรงโซนนี้ครับก็จะมีขนาดความกว้างทั้งหมดอยู่ที่6 เมตรนะครับสูง3 เมตรนะครับซึ่งผมก็ได้มีการออกแบบตัวบานประตูไว้ตรงจุดนี้นะครับก็มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.2 เมตรคูณ 2.4 เมตรนะครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะของบานประตูที่มีการผลักนะครับบานสวิงนะครับเพราะผมไม่ได้ใช้ตัวออโต้นะครับเพราะว่าต้องการที่จะประหยัดงบตรงนี้นะครับในส่วนของตัวการแบ่งล็อกของตัวพื้นที่ตรงนี้เนื่องจากว่าด้านหน้าผมต้องการให้เห็นในเรื่องของการโป่งแสงสักนิดนึงผมก็เลยทำให้ออกแบบให้มีขนาดช่องที่ใหญ่นะครับพอมีขนาดช่องที่ใหญ่ตรงนี้3 เมตรนะครับแบ่งครึ่งก็จะเป็น 1.5 เมตรดังนั้นในส่วนของตัวกระจกที่ใช้ที่ผมคุยกับช่างคือจะต้องเปลี่ยนเป็น6 มิลลิเมตรนะครับก็มีการติดเป็นลักษณะนี้นะครับรวมไปถึงตรงจุดนี้ด้วยนะครับตัวสเปคของกระจกที่ผมเข้าใจก็คือว่าความสูงที่เป็นสแตนดาร์ดอยู่ตอนนี้ก็คือ 2.4 เมตรนะครับก็จะเป็นบานสูงขนาดนี้นะครับที่เหลือผมก็จะปัดเป็นด้านล่างนะครับก็จะอยู่ที่ 0.6 เมตรนะครับกระจกที่ใช้ทั้งหมดผมใช้สีขาวเขียวนะครับน่าจะเป็นชาเขียวที่ผมเข้าใจนะครับก็จะเป็นทรงลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในอันนี้ยังไม่ได้ติดนะครับในจุดของห้องกระจกก็จะเป็นจุดนี้ครับก็จะออกมาทรงอย่างนี้ซึ่งก็จะมีการทำโครงข้าวลักษณะเดียวกันก็คือตัวด้านบนก็คือ 2.4 เมตรความสูงนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็คือ 0.6 เมตรเพราะว่าความสูงทั้งหมดมัน3 เมตรนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวจุดห้องกระจกตรงฝั่งนี้ผมก็จะให้ความกว้างอยู่ที่1 เมตรนะครับตัวนี้ก็1 เมตรเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 1.3 เมตรนะครับสำหรับตัวห้องกระจกที่เป็นแผงด้านหน้าตรงจุดนี้ครับก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่4 เมตรนะครับซึ่งก็ทำโครงของกระจกเนี่ยทั้งหมด3 ช่องนะครับก็ตกช่องละประมาณ 1.3 เมตรนะครับก็ได้มีการทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็
ลำดับถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการทำกระจกในการที่มาปิดเรื่องในจุดของห้องข้างในทั้งหมดตรงนี้ผมก็จะใช้ขนาดความหนาของกระจกอยู่ที่5 มิลลิเมตรนะครับก็จะเป็นแตกต่างกันกับจุดที่เป็นของตัวด้านหน้าตรงจุดนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดมีการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังอีกทีหนึ่งครับครับวันนี้ผมพามาดูร้านกาแฟของผมที่ได้มีการติดตั้งกระจกในตัวร้านเนี่ยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในส่วนของตัวกระจกที่ผมมีการติดไปก็คือจะอยู่ตรงโซนหน้านี้ครับแล้วก็ตรงโซนตรงนี้ครับด้านซ้ายนะครับก็เดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันข้างในด้วยกันครับครับวันนี้ผมพามาดูร้านกาแฟของผมที่ได้มีการติดตั้งกระจกภายในตัวร้านเนี่ยเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีรูปทรงประมาณนี้ครับก็อย่างที่ผมเคยอธิบายในตอนต้นครับว่าในส่วนของห้องกระจกก็จะมี2ส่วนหลักก็คือส่วนแรกก็คือตรงนี้ครับจะเป็นโซนของเคาน์เตอร์นะครับก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่6 เมตรคูณ 4 เมตรนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของห้องกระจกด้านซ้ายก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่4 เมตรคูณ 5 เมตรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในพร้อมกันครับเราก็จะเดินมาตรงจุดนี้ครับระเบียงทางขึ้นด้านหน้าตรงนี้ครับเราก็จะมาตรงฝั่งขวานะครับแล้วก็จะเข้ามาตรงจุดระเบียงไม้ด้านหน้านะครับซึ่งก็จะมาเจอประตูทางเข้าซึ่งผมก็ออกแบบให้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 1.2 เมตรคูณ 2.4 เมตรอย่างนี้ครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นแผงกระจกด้านหน้าซึ่งค่อนข้างที่จะกว้างหน่อยนะครับก็จะมีขนาดตรงจุดนี้อยู่ที่3 เมตรนะครับก็แบ่งเป็น2แถวนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ก็3 เมตรเช่นเดียวกันสำหรับความสูงของร้านกาแฟของผมในตัวร้านนะครับก็จะอยู่ที่3 เมตรนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับผมก็ได้มีการออกแบบให้มีการติดกระจกความหนาอยู่ที่6 มิลลิเมตรนะครับสีขาวเขียวนะครับเนื่องจากว่าบานกระจกมันค่อนข้างที่จะบานใหญ่นะครับก็เลยต้องมีการออกแบบให้หนานิดนึงตรงนี้นะครับมันไม่ได้ซอยถี่เหมือนกับด้านในตัวร้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดของด้านหน้านะครับในส่วนของตัวนี้ครับตรงกระจกที่เป็นแผงตรงระเบียงไม้ทางขึ้นด้านหน้าตรงนี้ครับก็มีขนาดอยู่ที่นะครับ4 เมตรก็จะมีการตั้งโครงกระจกขึ้นไป3 ช่องนะครับก็จะตกช่องนึงก็ประมาณ1.3 เมตรนะครับตรงนี้ก็ผมก็มีการติดกระจกที่ขนาดความหนาอยู่ที่5 มิลลิเมตรนะครับตรงจุดนี้นะครับก็สีขาวเขียวเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในร้านพร้อมกันนะครับก็จะเปิดตรงนี้ครับในส่วนของตัวประตูเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผมค่อนข้างจะประหยัดค่าใช้จ่ายนิดนึงก็เลยมีการออกแบบให้เป็นประตูแบบสวิงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำประตูแบบออโต้ที่เราเห็นกันนะครับค่อนข้างที่จะแพงมากนะครับผมก็เลยจะลดค่าใช้จ่ายนิดนึงก็เลยมาใช้เป็นบานสวิงดูก่อนนะครับก็ใช้งานได้ดีอยู่ครับมีการเปิดปิดเข้าออกโอเคอยู่นะครับก็เปิดเข้ามาปั๊บก็จะเข้ามาข้างในนะครับตรงจุดนี้อย่างที่อธิบายไปครับว่าตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเคาน์เตอร์นะครับที่มีการออกแบบไว้นะครับในส่วนของจุดนี้ก็จะเป็นจุดของห้องกระจกไว้ทานกาแฟนะครับก็จะออกเป็นทรงนี้ครับในส่วนของตรงนี้ครับแผงกระจกตรงนี้ขนาดตรงนี้อยู่ที่3 เมตรนะครับก็จะตั้งโครงกระจกขึ้นไปเนี่ยช่องละ1 เมตรนะครับก็มีการติดบานกระจกไปแล้วก็จะใช้ความหนาอยู่ที่5 มิลลิเมตรนะครับสีขาวเขียวตรงช่องนี้ก็ขนาดความกว้างเนี่ยอยู่ที่2 เมตรนะครับก็ติดโครงขึ้นไปนะครับให้มี2 ช่องละ1 เมตรนะครับก็ติดกระจกขนาด5 มิลลิเมตรสีขาวเขียวเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของฝั่งนี้นะครับก็จะมีขนาดระยะอยู่ที่4 เมตรนะครับก็มีการติดโครงกระจกขึ้นไปทั้งหมด3 แถวนะครับซึ่งก็มีการติดกระจกที่มีขนาดความหนาอยู่ที่5 มิลลิเมตรสีขาวเขียวเช่นเดียวกันนะครับก็จะออกมาเป็นทรงลักษณะนี้นะครับก็โดยสรุปภาพรวมในการติดกระจกของร้านกาแฟของผมคือถ้าเป็นโซนด้านหน้าตรงนี้ครับก็จะใช้กระจกที่มีความหนาที่6 มิลลิเมตรสีขาวเขียวนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะบานใหญ่นะครับอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยต้องใช้6 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าในส่วนของด้านในเนี่ยนะครับก็ติดที่ความหนา5 มิลลิเมตรสีขาวเขียวนะครับเพราะว่าไม่ได้กว้างมากนะครับก็เลยมีการติดเป็นทรงลักษณะนี้จากข้างในตัวร้านครับถ้ามองออกไปข้างนอกก็จะเห็น
บรรยากาศหรือว่าวิวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ หลังจากที่มีการติดตั้งตัวบานกระจกไปแล้วครับก็จะมีบรรยากาศวิวประมาณนี้ครับเมื่อมองออกไปนะครับก็จะมองเห็นข้างนอกนะครับได้ทั้งหมดนะครับก็ถือว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็โอเคอยู่นะครับ สำหรับปัญหาหรืออุปสรรคในขั้นตอนของการติดตั้งกระจกภายในตัวร้านกาแฟของผมก็ต้องบอกเพื่อนๆครับว่าตัวผมเองไม่ได้มีการเข้าไปดำเนินการในจุดนี้แต่ว่าผมได้มีการจ้างช่างกระจกที่มีความเชี่ยวชาญนะครับมาทำการติดตั้งให้ผมซึ่งจากการที่ผมได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเรื่องวิธีการติดตั้งกระจกกับทางช่างเนี่ยก็มีข้อแนะนำที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองนำไปพิจารณาดูดังต่อไปนี้นะครับข้อ1ครับการออกแบบจุดติดตั้งแอร์ภายในตัวร้านกาแฟของผมไม่เหมาะสมครับข้อแรกครับก็คือตรงจุดนี้ครับในเรื่องของตรงโซนนี้ครับผมออกแบบตอนแรกว่าผมจะติดแอร์นะครับแต่ว่าเพิ่นว่าตัวคานด้านบนนี้ผมไม่ได้ทำเผื่อไว้นะครับก็เลยทำให้ตัวโครงกระจกมันสูงไปข้างบนเลยผมก็กำลังคิดอยู่ว่าผมจะหาวิธีการติดแอร์ตรงจุดนี้ยังไงนะครับซึ่งถ้าโดยร้านทั่วๆไปเขาก็จะทำคานเขาเรียกว่าทับบนนะครับให้มันหนาขึ้นนะครับแต่ตรงนี้เป็นจุดข้อผิดพลาดของผมที่ไม่ได้ทำในตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมคงต้องมาหาวิธีการแก้ไขอีกจุดหนึ่งนะครับก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนแผนมาทำการนี่ครับมาติดฝั่งนี้นะครับแทนนะครับแล้วก็2ครับผมแนะนำการติดประตูเข้าออกภายในตัวร้านถ้าเป็นประตูสไลด์แบบออโต้ก็น่าจะดีนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องเพิ่มเติมถ้าเกิดใครอยากจะมาทำร้านกาแฟเหมือนผมนะครับก็คือตรงประตูครับคือผมแนะนำว่าถ้าเกิดมีต้นทุนเยอะนะครับก็ทำเป็นสไลด์จะดีกว่านะครับมันก็อาจจะดูดีนิดนึงนะครับก็ไม่ต้องลำบากมากในการเปิดปิดนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะประหยัดงบนะครับก็เลยต้องออกแบบให้เป็นทรงลักษณะนี้นะครับแต่ว่าก็ทำให้มันบานใหญ่นิดนึงละกันครับก็ในจุดนี้ก็เพื่อนๆลองดูครับว่าถ้าเกิดจะมาทำเกี่ยวกับการติดกระจกสำหรับร้านกาแฟหรือบ้านเนี่ยก็ลองพิจารณาข้อมูลที่ผมอธิบายไปในครั้งนี้ดูเพิ่มเติมด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมในขั้นตอนของการติดตั้งกระจกภายในตัวร้านก็ต้องบอกครับว่าผมเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในจุดนี้นะครับก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องจ้างช่างกระจกที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยมาดำเนินการให้ซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวิธีการติดตั้งกระจกที่ผมมีการทำอยู่มันถูกต้องตามหลักที่เขามีการทำกันหรือเปล่ายังไงถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลดีๆก็อย่าลืมมาแนะนำกันด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นในเรื่องราวของการฉาบฝ้าเพดานด้านบนและก็ฉาบผนังด้านในยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ